สปอร์ตอุทยานยังมีนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ที่อุทยานน้ำตกพริ้วมีนะครับเล่มละ100 บาทแต่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับทางพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเหลือไม่เยอะแล้วได้เจ้าคุณปู่มาครับเพื่อนพาเที่ยวจะซื้อแกงทองจะซื้อกางเกงเจให้ไม่เอามันไม่ใส่จะซื้อกางเกงนี้สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ป้ายรถเมล์ที่มมหิดลนะครับกำลังจะนั่งรถเมล์ไปลงที่หมอชิดวันนี้มีภารกิจไปรับเจ้าคุณปู่ครับรถ Family Mazda Family คันเล็กๆวันนี้ผมจะพาไปจันทบุรีกันนะครับเดี๋ยวไปบุกตีเมืองจันทร์กันไปกันเลยนะครับเดี๋ยวรอรถก่อน กำลังจะขึ้นรถสายกรุงเทพจันทร์นะครับเรื่องคือผมจะไปรับรถเจ้าคุณปู่นะครับมัดด้าน้อยเผื่อมีเวลาผมจะพาเพื่อนเที่ยวเมืองจันทร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยจอดตรงท้ายรถวิโก้ริโวเนี่ยถึงแล้วครับมาถึงแล้วนะครับมารับรถเจ้าคุณปู่คันนี้เลยออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ได้เจ้าคุณปู่พาไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวอุทยานกันเดี๋ยวจะพาไปนอนอุทยานนะครับยูฮูไปกันเลยตอนนี้กำลังเข้าในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้วนะครับเจ้าคุณปู่พาเที่ยวนะครับวันนี้ทริปนี้เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีที่ให้เช่าเต็นท์นอนหรือเปล่านะฮะสองข้างทางก็จะเป็นสวนทุเรียนกับสวนมังคุดอิงเขารีสอร์ทจันทบุรีบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับว้าวอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับเนี่ยทางเข้าอุทยานก็จะมีร้านค้าให้จับจ่ายใช้สอยนะครับมีของที่ระลึกมีเสื้อของกิฟต์ช็อปเยอะเลยนะครับหาที่จอดกันก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่าจะมีเต็นท์ให้เช่าหรือเปล่าไปกันครับนี่จะเป็นร้านค้าก่อนขึ้นอุทยานนะครับก่อนขึ้นชมน้ำตกตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเดินลงมาครับน่าจะหมดเวลาในการขึ้นเที่ยวชมน้ำตกนะครับ เดี๋ยวผมเอาสมุดไปประทับตากันนะครับมาวัดฝั่งนี้ครับ สวัสดีครับมาประทับตาเชิญด้านในเลยครับ
ที่นี่ก็มีขายนะ นี่ค่ะในที่เนี้ยจะเหลือน้อยแล้วแค่3 เล่ม แล้วรุ่นใหม่มาเดือนไหนครับ รุ่นใหม่ออกแล้วค่ะ แต่เหมือนเดิม อ๋อ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเพิ่มมา ตอนนี้มันทั้งหมดมัน155ค่ะ อ๋อหมายถึงจำนวนอุทยานใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะเพิ่มมาอีกแค่2ถ้ามีของเก่ามันจะมีตัวที่ว่าเข้าไปในเว็บไซต์แล้วสามารถดาวน์โหลดได้เลย อ๋อครับ แล้วเราเอามาแปะให้หมดได้ ที่เช่าห้องข้างบนนี่ราคาเท่าไหร่ บ้านพักเราจะมีขนาดนี้นะคะมากเท่าที่อยู่โซนนี้เลย เป็นขนาด6 คน3 นอน 2 น้ำเนาะของเราข้างบนยังไม่เปิดให้บริการนะคะ อ๋อน อก รา จาก คา ว่าเป็นอาคารเรือนนอนอย่างเดียว 1,800เนี่ยเหรอครับคน ใช่ค่ะ พาสปอร์ตอุทยานยังมีนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ที่อุทยานน้ำตกพริ้วมีนะครับเล่มละ100 บาท แต่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ทางพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเหลือไม่เยอะแล้ว ได้เจ้าคุณปู่มาครับ เพื่อนพาเที่ยวว้าวนี่คือทางขึ้นจุดกลางเต็นท์นะครับ อยู่บนเขาครับ มีจุดชมวิวลานกลางเต็นท์ที่พักแรมบ้านพักบ้านเรือนนอนพลิ้ว1 2ทางขึ้นไปเที่ยวน้ำตกจะไปทางนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับต้นรวงพึ่งน่าจะเป็นต้นเล็กๆเนี่ยมั้งหรือต้นใหญ่ๆก็ไม่รู้บรรยากาศสุดยอดครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจันทบุรีต้นพลิ้วอ๋อต้นพลิ้วเป็นอย่างนี้นี่เองเหมือนเถาวัลย์เลยครับเพื่อนๆมันเกาะขึ้นไปกับต้นไม้ใหญ่มาแวะดูน้ำตกตรงนี้ก่อนนะครับ ดูซิจะสวยไหมดูบรรยากาศภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ห้องน้ำระหว่างเดินขึ้นชมน้ำตกนะครับ คือเราเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็มาอาบน้ำล้างชำระอะไรตรงนี้ แยกหญิงแยกชายนะครับพื้นสะอาดมากนะครับแล้วเราขึ้นไปข้างบนกันนี่เป็นห้องสุขาบรรยากาศสุดยอดครับ
มีรถกอล์ฟไว้บริการด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ชื่อลำไพพันนีใช่ใช่เป็นศาลเจ้าพ่อสะบานนะครับมาไหว้กันนะครับน้ำตกพลิ้ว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 สองข้างทางก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยกลิ่นไอดินนะครับฝนตกมาหลายวันบรรยากาศร่มรื่นมากครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นอนุสรณ์เป็นพีระมิดเด็กมันไม่ไหวแล้วไอ้นุ่นไปไม่ไหวแล้วไปกัน ไม่ไหวหรอกผู้ใหญ่เนี่ยไม่ไหวก็โดนเดี๋ยวเราไปดูจุดที่สวยที่สุดของน้ำตกพลิ้วนะครับอ๋อนี่ไงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตนบรมราชเทวีอัครมเหสีในของรัชกาลที่ 5นะครับพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตนบรมราชเทวีอันนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติใครชอบเดินชอบศึกษาธรรมชาติก็ขึ้นไปเลยนะครับแต่ผมไม่ขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันจะไกลแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วว้าวก็ดูเจดีย์ครับอลังกรเจดีย์นี้สร้างด้วยศิลาแรงเมื่อปีพศ2419นะครับโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ของเราเนี่ยนะครับทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงการเสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วนะครับในวันที่1 มกราคม พศ 2519สวยงามมากครับเพื่อนๆนี่อีกมุมหนึ่งนะครับว้าว Oh no ให้ดูน้ำตกพลิ้วนะครับมุมที่สวยที่สุดว้าว โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก นี่ทางลงดูน้ำตกนะครับชันมากเลยน้ำอย่างสวยเลยครับ
สถานการณ์น้ำปกตินะครับเราจะไปกันเที่ยวภูเขาและทะเลสุขสันต์และหายเราจะเดินไปด้วยกันไกลสักเพียงใดนี่น้ำใสมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นหน้าฝนปกติถ้าฝนตกบนเขานี่น้ำมันก็จะแดงแสดงว่าวันสองวันนี้ฝนไม่ตกน้ำก็เลยใสครับสวยครับสวยงามมากเราจะไปกันเที่ยวภูเขาและทะเลสุขสันต์และหายเราจะเดินไปด้วยกันจะไกลสักเพียงใดก็จะไปถึงกันที่ร้อยจะฝ่าฟันจากนี้จะไม่กลัวฉันจะไปให้ถึงจุดหมายเพื่อนๆท่านใดจะเล่นน้ำไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่เตรียมพร้อม24 ชั่วโมงแต่ว่าข้างบนนี่เขาอาจจะไม่ให้เล่นนะครับเพราะว่าน้ำมันแรงเราได้แต่มาเก็บภาพบรรยากาศที่สวยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นข้างล่างว้าวไอ้น้ำฝนไอ้น้ำสดละอองน้ำสดนี่เดินลงมาจากจุดชมวิวของน้ำตกพิวแล้วนะครับเพื่อนๆผมจะพาไปเล่นน้ำข้างล่างนะครับพอดีข้างบนน้ำมันแรงเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ลงเล่นนะครับเราไปเล่นน้ำข้างล่างกันว้าวอากาศ
ดีมากๆเลยนะครับโอ้เจ้าหนุ่มน้อยถูกบินไปในกรงไกรลืมเจ้าลืมหรือไงว่าเจ้ายังเล็กยังต้องหัดเดินกว่าชีวิตจะเดินก้าวไปได้อย่างเข้มแข็งและมันคงอยากให้เจ้าได้รู้ไว้ทุกสิ่งมอบให้ล้วนมีแต่ดี จงเป็นคนที่ดีเติบโตและมีพลังสู้กันไปอย่าได้หวังอะไรให้มากเกินให้มากเกินโอ้โหโอ้โหโอ้กว่าชีวิตจะเดินก้าวไปได้อย่างใจที่มั่นคงจงเป็นคนที่ดีเติบโตและมีพลังสู้กันไปอย่าได้หวังอะไรให้มากเกินให้มากเกินโอ้
ต็นท์ของอุทยานที่น้ำตกพริ้วนะครับ จะอยู่บนยอดเขาเลยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้ตั้งอยู่บนเขาอะครับห้ามทิ้งขยะเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามส่งเสียงดังก่อน4 ทุ่มห้ามก่อกองไฟมีอาคารห้องพักแรมด้วยนะครับห้องแรมน่าจะเหมาะกับค่ายลูกเสือหรือไม่ก็กลุ่มกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆหลายๆคนนี่มีจุดชมวิวอันนี้จะเป็นห้องน้ำจุดตรงลานกลางเต็นท์ของอุทยานเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของผู้ชายข้างหน้าจะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือนะครับข้างในมีห้องชำรุด1 ห้องอันนี้จะเป็นห้องนั่งชักโครกมีฝักบัวอาบก็สะอาดดีนะครับนี่ก็เป็นชักโครกนะครับห้องที่2ชักโครกห้องที่3ห้องที่3จะสะอาดกว่าเพื่อนก็โอเคครับสะอาดดีครับห้องที่4มีทั้งหมด5 ห้องนะครับที่ใช้ได้อีกห้องหนึ่งชำรุดก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับอันนี้จะเป็นเต็นท์เช่าของทางอุทยานน้ำตกพริ้วนะครับคืนละ400รวมที่นอนด้วยผมมีเพื่อนนอนด้วยนะครับนะอยู่ฝั่งโน้นนะครับศาลาโน้นนะครับนึกว่าจะนอนคนเดียวเท่าแล้ววันนี้เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกันนะครับที่ติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคงต้องขอตัวเข้านอนก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ